สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับวันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากการเกี่ยวหญ้านะฮะเห็นไหมหญ้าเยอะมากเลยครับที่จริงไม่เยอะหรอกครับข้างล่างมีแต่กล่องหลอกตาใช้สมองนิดนึงนะฮะวันนี้เป็นช่วงหน้าแล้งใช่ไหมเราก็เลยจะพาท่านผู้ชมจะเข้าช่วงหน้าแล้งเดือนธันวามาเจอที่ปลูกหญ้าของหมู่บ้านอันใหม่นะครับตรงนี้อยู่ติดถนนเลยนี่เป็นที่แม่ผมนะครับข้างล่างก็แกปลูกข้าวแล้วไปเป็นข้าวนาปังผมจะพาเดินทัวร์นะอันนี้เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้จักนะครับก็คือหญ้าเนเปียสเองครับส่วนนี้นะฮะที่ข้างคลองของผมตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับแต่มีตอนนึงเนี่ยที่คุณสิงห์อ่ะมันบ้ามากนะมันว่าจากทางฝั่งนู้นมาออกคลองฝั่งนี้ผมละตกใจอ่ะผมเป็นคนขี้กลัวไงแล้วก็พอผมมาถมดินตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ทำท่อประปาให้ทางหมู่บ้านอ่ะแต่ว่าท่อประปามันลึกมากไงแล้วท่อมันแตกเห็นไหมฮะทีนี้ผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยกลับคืนเข้าคลองเหมือนเดิมนี่แล้วก็ทุกท่านจะเห็นนะเวลาผมเอาน้ำลงนาเนี่ยเดี๋ยว มาได้เปล่าไม่ล้มนะล้มกล้องพังนะไม่เป็นไรเอา1 2 3มันก็จะโอ้ยแป๊บหนึ่งอยู่นั่นแหละไม่ต้องเดินมานี่นะฮะเวลาทางหมู่บ้านเขาปล่อยน้ำน่ะเขาจะปล่อยมาทางนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะเอาตรงนี้ออกน้ำก็จะไหลลงไปฝั่งนี้นี่นะมันจะมีรูคลองตรงนี้ไปโดนนาของผมอันนี้คือแปลงนาของผมนะฮะแปลงนี้แปลงนู้นแล้วก็แปลงนู้นแล้วก็แปลงนี้นี่ตอนแรกขอคุณตาว่าของคุณตาบอกปลูกหญ้าให้บัวบานได้ไหมเนื้อที่ประมาณ4 ไร่แต่คุณตาบอกว่าขอทำนาก่อนสักอีกฤดูหนึ่งนะครับก็เลยให้แค่ประมาณนิดๆหน่อยๆฮะเรามาเดินมาดูแต่ว่าผมว่าเหมาะนะถ้าเราทำบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลังบ้านเราก็จะมีคลองน้ำไหลผ่านเฮ้ยโอ้ยมาได้เปล่ามาได้ไหมใจเย็นเพื่อนเสียวกล้องมากนี่นะครับผมว่ามันชุ่มชื้นดีเพราะว่าน้ำรั่วนะเดี๋ยวทางหมู่บ้านคุณจะเอามุมไหนกันแน่ครับคุณแล้วผมอยู่มุมนี้ใช่ไหมเนี่ยทางหมู่บ้านจะสรรจะซ่อมน้ำให้นะฮะเราก็มาเดินดูกันคุณอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าแสงอยู่ฝั่งนี้ผมจะเดินช้าๆเอาก็ได้อย่างเงี้ยนะเนี่ยถ้าปลูกหญ้าไปน่าจะเกิดสวยแต่ว่ารถไถนะเข้าไม่ได้เราต้องมาเสียบเอาเห็นไหมฮะน้ำมาหุ่งกันอยู่ตรงนี้น้ำหุ่งเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะน้ำมันอะไรนะน้ำมันหุ่งเหรอกองรวมกันนะเป็นบวกก็นิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสั่นและปวดหัวนะบุญหลายที่จริงแปลงนี้ก็นาของผมนะสมัยก่อนนะเดี๋ยวพูดให้ฟังก็คือว่าเป็นญาติคุณตาแหละแล้วเขาก็เหมือนกับเอาที่ไปจำนองอยู่ที่ธนาคารเขาก็เลยบอกว่าเขาจะขายประมาณสมัยก่อนก็200,000นะครับด้วยความที่เป็นญาติกันก็เลยเชื่อใจก็เลยให้เงินไป200,000แต่ว่าคุณหมอที่รถผ่านแต่ว่าเขาน่ะไม่ได้เอาเงินไปเขาเรียกว่าไถที่นะฮะแล้วเอาไปใช้หมดแล้วเขาก็เลยเอาไปขายให้อีกคนหนึ่ง
นะครับ ก็คือนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วที่นั้นก็เลยเป็นอีกของอีกคนหนึ่งทั้งที่เขารู้ว่าเราซื้ออะไรประมาณนี้ก็มีเหตุไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะก็จะถึงประมาณนี้ที่ถ่ายไว้ที่จริงก็ตรงนี้5 ไร่นะครับอีก5 ไร่มาดูครับมาดูเนี่ยคือตอนเด็กเล่นเนี่ยเอาห่วงยางลอยตั้งแต่นี่นู่นนะครับไปเกือบสุดถึงหมู่บ้านเลยนี่ดูน้ำเยอะมากผมว่าถ้าปลูกหญ้าเนี่ยน่าจะสวยนะถ้ามีระบบชลประทานที่ดีที่เอาน้ำฟึดฟัดเข้ามาได้ผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูฝั่งนู้นอีกไปไหมโดดไปโดดมานี่แหละปึ๊บเอาเดี๋ยวนี่คือแอดเวนเจอร์มากเลยนะครับเดี๋ยวมันคลองไหมน้ำเล็บแมวอ่ะบักเล็บแมวของขาเกล้องแพงเลยเอา1 2 3ทับจับดิโอ้โหเอาครับสวมหน้าที่พิธีกรต่อคุณจับนิ่งๆนะครับคุณเพื่อนผมเรียนจบเกษตรมาครับต้องเข้าใจนิดนึงมันไม่ได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กับกล้องเลยไม่รู้หรือว่ามันแฮนด์ออนมันแฮนด์เฮลมันขนาดไหนมาค่า HP ดินต่ำสูงเป็นกรดเป็นด่างไหมเนี่ยมาครับผมก็อันนี้ก็คือพูดอย่างหนึ่งนะผมไม่เข้าใจเลยทำไมต้องปลูกต้นไม้กลางที่ประมาณว่าทำไมต้องปลูกต้นไม้ในเขตแดนด้วยอ่ะเนาะคือเขาน่าจะปลูกฝั่งของเขานะเขาก็คิดว่าคงของเขามากนะประมาณขนาดนี้แต่คนแก่นะครับคนแก่เขาทะเลาะกันแต่ว่าผมกับรุ่นลูกรุ่นหลานอะไม่ได้ทะเลาะกันก็คือรักกันปกติเขาเป็นเพื่อนผมนะน่าฟังพอเถอะอันนี้คือต้นพะยุงที่เขาปลูกนะประมาณกี่ปีอะหลายปีอยู่แล้วก็อันนี้คือนางผมฝั่งนี้นี่ครับอันนี้ก็เป็นญาติกันสมัยก่อนพ่อแม่น่ะก็คือเป็นที่ของพ่อของแม่ของปู่อาจจะประมาณผืนเนี้ยท่านนับไปแล้วประมาณเกือบ300-400 ไร่นะครับแต่ว่าก็มีลูกมีหลานก็แบ่งลูกคนนั้นลูกคนนี้บ้างลูกคนนี้ก็มีเหลนมีลูกมีอะไรสืบต่อทายาทกันมาก็ได้คนละ10 ไร่5 ไร่8 ไร่ต่อไปก็คงจะได้คนละไร่2 ไร่ประมาณนี้นะแต่รุ่นแม่ผมยังได้คนละ10 ไร่เองรุ่นยายได้คนละ10-20อยู่30อยู่นะครับแต่ว่ารุ่นแม่ผมก็ได้คนละ10คนละรุ่นผมก็จะได้ประมาณคนละ2คนละ1ประมาณนี้อันนี้คือต้นหูกวางนะครับเฮ้ยหลายเมมใกล้เต็มแล้วเมมเหลือกี่นาทีมุมบนขวามือมุมบนซ้ายมือเหลือกี่นาทีมุมบนซ้ายมือเหลือกี่นาทีใต้มือตรงไหนเดี๋ยวถ้าครับน้ำลื่นนะเว้ยจับมือจับกล้องแน่นๆ1 2ไปโอ้ของมันคลองอีกแล้วต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับวิดีโอนี้มันเรียวจริงๆครับผมก็สวมบทหน้าที่พิธีกรแบบเดินถอยเลยและนี่คืออาณาจักรใหม่ของบัวบานในการปลูกหญ้าแต่ดินแข็งอยู่ตอนแรกว่าจะปลูกลงตรงนู้นเลย4 ไร่บัวบานคงจะกินจนอิ่มนะครับเพราะว่ามีน้ำตลอดปีมีน้ำคลองมีน้ำคลองน้ำประปาก็มีแล้ว
ทีนี้หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านที่ติดน้ำก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำเท่าไหร่ฮะช้างก็ได้กินตลอดปีทุกคนก็อาจจะเห็นหญ้าที่ผมไปตัดมานะต้นแค่นี้เองนะฮะที่กิ่งมันต้องต้นแบบสูงๆมันเหลือต้นแค่นี้เองต่อไปผมอาจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับเพราะว่าวิวสวยแต่ว่าว้าหวีก็ไม่เดินตามผมอุตส่าห์เดินถอยหลังให้คุณแล้วนี่นะครับมันย้อนแสง มันย้อนแสงเหรอ โอ้โหรู้หลักการเลยบ้างไหมครับคุณมาเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะวิวทิวทัศน์ที่สวยงามยามเย็นนะสวยไหมยามเย็นมีนกมีเสียงนกมีนกกระเรียนนกกระยางมากินข้าวมากินหอยเสียงลมแล้วก็เสียงรถนิดๆหน่อยๆครับถ้าคุณคิดจะปลูกบ้านอยู่แถวถนนเนี่ยคงจะมีเสียงรถเสียงอะไรแต่ถ้าเราขยับไปแถวล่างๆนี่ไปสวนหน้าบ้านก็คงจะเป็นฟีลลิ่งอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเงียบมากถ้าเราเดินไปฝั่งนี้นะก็จะเป็นแม่น้ำชีนะครับฝั่งนู้นติดกับแม่น้ำชีไกลๆนู่นครับประมาณสัก500 เมตรไม่ถึงประมาณ300 เมตรก็ถึงแม่น้ำนะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูที่ของคุณตานะที่เป็นที่ติดแม่น้ำเลยนะครับอยู่ไม่ใช่แม่น้ำเลยดิแม่น้ำที่นี่นะครับอันนี้กำลังจะเล่นมุกใช่ไหมแน่รู้ทันเลยครับแม่น้ำที่ติดที่นี่ก็คือมันจะมีร่องรอยของการเซาะของแม่น้ำก็เซาะกินเข้ามาเรื่อยโอ้ยกระโดดอีกแล้วไม่ได้โดดพูดเล่นเฉยก็ประมาณนี้นะครับวิวเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวพามาดูถนนดีกว่าเมมเหลือกี่นาทีเดี๋ยวกี้เห็น16ไหนดูเมมดิโอ้โหเมมเหลือ6 นาทีท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าถางต้นยูคาลิปตัสออกเนี่ยมันจะเป็นวิวที่สวยมากมองไปทางไหนรถมองไปทางไหนแล้วก็จะเห็นแต่อะไรอ่ะเห็นแต่แบบเขียวขจีไม่มีต้นหญ้าแต่เขาก็ฮิตปลูกต้นยูคานะครับเพราะว่าขายง่ายพอหมดช่วงเกี่ยวข้าวก็จะขายต้นยูคากันก็พอได้เงินจุนเจือครอบครัวกันไปแล้วยูคาเกิดง่ายแล้วน้ำชอบท่วมไงเนี่ยหน้าน้ำท่วมนะครับเกือบถึงถนนเลยนะอยู่ประมาณนี้เลยนี่เนี่ยแถวนี้เลยเกือบถึงถนนข้าวนี่แบบมิดหมดเลยนะครับแต่น้ำไม่ท่วมมาประมาณเกือบ5-6 ปีแล้วลงไปดูพื้นนาหน่อยไหมต้องลงหรอกเอาเป็นว่าวันไหนว่างๆข้าวเกิดเดี๋ยวจะพาคุณสิงห์มาดูพื้นที่นานะครับแล้วก็เอาพวกต้นหญ้ามาปลูกไว้นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราสนใจผลิตภัณฑ์อะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เพจของเราขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ